มีสถานที่แห่งหนึ่งในประเทศไทยว่ากันว่าที่นี่คือเกาะมหัศจรรย์เต็มไปด้วยเรื่องราวลี้ลับมากมายบันทึกลับไดอารี่วันนี้เราจะพาทุกท่านย้อนกลับสู่จุดเริ่มต้นเพื่อตามหาทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์และโลกบาดาลและดำดิ่งไปไขความลับที่ซ่อนอยู่ใต้เกาะลึกลับที่ไม่เคยจมน้ำมานานนับร้อยปีซึ่งสถานที่แห่งนั้นคือเกาะคำชะโนดครับเชื่อว่าหลายคนที่ชอบฟังเรื่องลี้ลับอาจเคยได้ยินเรื่องนี้ผ่านหูกันมาบ้างเพราะเรื่องนี้ทำให้เกาะคำชะโนดโด่งดังจนเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศเลยครับต้องย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2532วันนั้นมีชายคนหนึ่งได้มาจ้างบริษัทหนังกลางแปลงชื่อดังในจังหวัดอุดรธานีให้ไปฉายหนังที่หมู่บ้านวังทองอำเภอบ้านดุงซึ่งห่างไกลจากตัวเมืองประมาณ100 กิโลโดยตกลงค่าจ้างกันด้วยเงินจำนวน 4,000 บาทแต่มีข้อแม้บางอย่างคือให้ฉายหนังถึงแค่ตอนตี 4เท่านั้นห้ามอยู่ถึงสว่างและพอถึงเวลาก็ให้รีบเก็บของกลับทันทีแม้จะแปลกใจแต่ลุงเจ้าของหนังกลางแปลงก็ไม่ได้ถามอะไรต่อพอถึงวันนัดพวกเขาก็เตรียมอุปกรณ์ขึ้นรถบรรทุก6 ล้อและมีหนังที่เอาไปฉายทั้งหมด4 เรื่องคือเรื่องทองดวลปืนบ้านผีปอบและหนังฝรั่งอีก1 เรื่องลุงเจ้าของหนังกลางแปลงและทีมงานได้ออกเดินทางในช่วงบ่ายแก่ๆระหว่างทางฟ้าก็เริ่มมืดลงทุกทีสมัยนั้นแถบชนบทถนนหนทางยังเป็นดินลูกรังสองข้างทางมีแต่ป่าและทุ่งนากว้างไม่มีบ้านคนเลยสักหลังยิ่งขับไปไกลมากขึ้นเท่าไหร่พวกเขาก็ยิ่งคิดว่าตัวเองกำลังหลงทางในจังหวะที่กำลังจอดลังเลว่าจะไปต่อหรือกลับดีจู่ๆก็มีผู้หญิง2 คนเดินออกมาจากป่าแล้วบอกว่ารถของพวกเขาขับเลยวัดมาไกลแล้วเดี๋ยวพวกเธอจะนำทางไปเองพอได้ยินอย่างนั้นพวกเขาจึงรับผู้หญิง2 คนนั้นขึ้นรถมาแต่ระหว่างที่ขับไปตามทางก็คิดในใจกับตัวเองว่าพวกเธอมาจากไหนเพราะตลอดทางที่ขับมามันไม่มีบ้านคนเลยแล้วก็ไม่เห็นว่าจะมีรถขี่ตามมาเมื่อมาถึงที่หมายผู้หญิง2 คนนั้นก็เดินหายไปทันทีพวกเขาเริ่มตั้งจอฉายหนังบนลานโล่งๆภายในวัดที่เต็มไปด้วยแสงสีแต่บรรยากาศกลับเงียบงันผิดไปจากงานวัดทั่วไปและที่แปลกที่สุดคือไม่มีร้านค้าเลยสักร้านเดียวทั้งที่ปกติตามงานวัดจะต้องมีแม่ค้าขายน้ำขายลูกชิ้นหรือขายปลาหมึกย่างเต็มไปหมดซึ่งระหว่างนั้นก็ยังไม่มีชาวบ้านเลยสักคนเดียวพอติดตั้งอุปกรณ์เสร็จหนังเรื่องแรกก็เริ่มฉายเวลาประมาณ3 ทุ่มพวกเขาก็เห็นว่าเริ่มมีกลุ่มคนจำนวนมากทยอยเดินกันเข้ามานั่งดูอย่างเป็นระเบียบผู้หญิงทุกคนนุ่งขาวห่มขาวส่วนผู้ชายจะใส่เสื้อสีดำนั่งแยกฝั่งชายหญิงชัดเจนซึ่งปกติการฉายหนังกลางแปลงจะมีเสียงเชียร์เสียงหัวเราะหรือเสียงพูดคุยสนุกสนานแต่ที่นี่กลับไม่เป็นอย่างนั้นไม่ว่าจะฉายหนังบู๊ที่ดุเดือดหรือหนังตลกที่เรียกเสียงฮาได้ตลอดชาวบ้านที่มานั่งดูก็จะทำแค่นั่งนิ่งๆไม่แสดงสีหน้าหรืออารมณ์ออกมาเลย
ถ้าเราเป็นคนฉายหนังแล้วเห็นปฏิกิริยาคนดูแบบนั้นก็คงประหลาดใจไม่น้อยเลยใช่ไหมครับแต่มันยังมีความแปลกยิ่งกว่านั้นพอถึงตอนตี 4จู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเดินนำเงินค่าจ้างส่วนที่เหลือมาให้แล้วบอกให้หยุดฉายหนังเพราะถึงเวลาที่ต้องออกไปจากที่นี่แล้วพวกเขาจึงต้องยอมทำตามขณะนั้นกลุ่มคนนับร้อยที่มาดูหนังกลางแปลงก็ค่อยๆทยอยลุกขึ้นเดินหายลับไปในความมืดแต่แค่อึดใจเดียวพอเก็บของทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเงยหน้าขึ้นมาอีกทีทุกอย่างก็เปลี่ยนไปราวกับคนละโลกทั้งไฟแสงสีและชาวบ้านที่เคยเห็นอันตรธานหายไปราวกับไม่เคยมีมาก่อนเหลือเพียงลานโล่งๆเท่านั้นพวกเขาออกจากพื้นที่ตรงนั้นจนมาเจอหมู่บ้านตอนฟ้าสางและได้แวะที่ร้านค้าแห่งหนึ่งเมื่อชาวบ้านเห็นก็ถามว่าเมื่อคืนไปฉายหนังที่ไหนกันมาพวกเขาก็ตอบไปว่ามาฉายหนังในหมู่บ้านนี้แหละพอได้ยินแบบนั้นชาวบ้านก็ทำหน้างงเพราะเมื่อคืนที่หมู่บ้านไม่มีหนังมาฉายเลยหลังจากสืบสาวราวเรื่องกันแล้วพวกชาวบ้านเชื่อว่าคณะฉายหนังนี้น่าจะหลงเข้าไปฉายหนังในดงคำชะโนดที่อยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านซึ่งเชื่อว่าเป็นเมืองบังบดและเป็นดินแดนของพญานาคครับและสิ่งที่ตอกย้ำความลี้ลับที่คณะฉายหนังได้ไปเจอมาคือเงินค่าจ้างที่ได้รับมาเมื่อคืนพอดูอีกทีกลับกลายเป็นใบไม้เรื่องที่เกิดขึ้นนี้กลายเป็นตำนานลี้ลับและเชื่อว่าพญานาคได้แปลงกายเป็นคนมาจ้างให้ไปฉายหนังในคำชะโนดให้เหล่าพูดผีบริวารได้ดูกันจากเรื่องเล่าตำนานผีจ้างหนังที่เกิดขึ้นกลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้คำชะโนดโด่งดังและเป็นที่รู้จักมากขึ้นผู้คนเริ่มตั้งคำถามเกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ในคำชะโนดกันแน่ซึ่งก็เป็นที่รู้กันดีครับพอเป็นเรื่องลี้ลับและเหตุการณ์อย่างผีจ้างหนังที่ทำให้ชื่อของคำชะโนดเริ่มถูกพูดถึงมากขึ้นนอกจากจะดึงดูดผู้คนที่ศรัทธาแล้วคำชะโนดแห่งนี้ก็ยังดึงดูดจอมลวงโลกเข้ามาด้วยเรื่องนี้เป็นเรื่องของอาจารย์ผู้มีวิชาอาคมคนหนึ่งที่ปล่อยข่าวลือว่าในคำชะโนดมีผีเปรตโดยใช้คนใส่ชุดรัดรูปโหนตัวบนต้นไม้และใช้เทคนิคการตัดต่อวิดีโอตบตาเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับตนเองในฐานะร่างทรงหลวงปู่ฤาษีตาไฟและใช้ความเชื่อเรื่องบาปบุญมาหลอกเงินคนพอถูกจับได้ว่าเป็นคนสร้างเรื่องทั้งหมดอาจารย์คนนี้ก็ยังพยายามโชว์อิทธิฤทธิ์เสกดินให้เป็นทองต่อหน้าตำรวจในห้องสืบสวนคดีอีกด้วยนะครับทว่าก็ไม่มีเรื่องปาฏิหาริย์อะไรเกิดขึ้นสุดท้ายเลยต้องยอมรับสารภาพว่าเป็นการจัดฉากและอ้างว่าทำไปเพื่อให้คนเกรงกลัวต่อบาปแต่นั่นก็เป็นแค่เรื่องลวงจากฝีมือคนเท่านั้นครับเพราะที่คำชะโนดยังมีเรื่องเล่ามากมายที่อยู่เหนือคำอธิบายบางคนนั้นสงสัยว่าทำไมเหตุการณ์ลึกลับแบบนี้ถึงเกิดขึ้นที่คำชะโนดซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำไมสถานที่แห่งนี้จึงถูกมองว่าเป็นดินแดนต้องห้ามที่เต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ต่างๆซึ่งคำตอบนี้ผมคงต้องพาคุณผู้ชมทุกท่านย้อนกลับไปไกลกว่าตำนานผีจ้างหนัง
ถึงเรื่องเล่าของผู้คนในแถบลุ่มน้ำโขงว่าทำไมที่คำชะโนดจึงต้องเป็นเมืองพญานาคแต่ก่อนที่เราจะดำดิ่งไปสู่ตำนานนับพันปีเรามาดูลักษณะอันน่าเหลือเชื่อของคำชะโนดกันก่อนครับเพราะสถานที่แห่งนี้มีสภาพเป็นเกาะที่มีน้ำล้อมรอบอยู่ทุกทิศทางตั้งอยู่บนรอยต่อของ3 ตำบลคือตำบลวังทองตำบลบ้านม่วงและตำบลบ้านจันทร์ในอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีมีพื้นที่ทั้งหมดบนเกาะกว่า20 ไร่เต็มไปด้วยต้นชะโนดที่ขึ้นเรียงตัวแน่นทึบถ้ามองลงมาจากมุมสูงก็แทบไม่เห็นพื้นดินด้านล่างเลยครับแล้วต้นชะโนดชนิดนี้ถือว่าเป็นพืชที่มีลักษณะเฉพาะตัวเพราะมันเหมือนการเอาต้นตาลต้นมะพร้าวและต้นหมากมารวมกันในต้นเดียวลำต้นจะสูงชะลูดเหมือนต้นตาลแต่มีใบลักษณะแผ่กว้างคล้ายผัดเหมือนใบปาล์มและความน่าทึ่งที่สุดคือต้นชะโนดที่ขึ้นกันหนาทึบแบบนี้ไม่มีให้เห็นที่ไหนเลยในไทยนอกจากบนเกาะแห่งนี้เท่านั้นและนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้คำชะโนดถูกมองว่าเป็นดินแดนที่ตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสิ้นเชิงเพียงก้าวข้ามสะพานเข้าสู่ใจกลางป่าอากาศก็เปลี่ยนไปทันทีความร้อนจากโลกภายนอกเหมือนถูกทิ้งไว้ด้านหลังเหลือเพียงความเย็นที่ทำให้หลายคนขนลุกโดยไม่รู้ตัวสำหรับคนที่เคยเข้าไปสัมผัสด้วยตัวเองพวกเขากลับพูดตรงกันว่าภายในนั้นเหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งมีเรื่องเล่าของกลุ่มวัยรุ่นที่คึกขนองเดินออกนอกเส้นทางที่จัดไว้แถมยังพูดจาลบหลู่ท้าทายหลังจากนั้นพวกเขาต้องเดินวนอยู่ในดงต้นชะโนดนานกว่า2 ชั่วโมงทั้งที่เห็นแสงทางออกอยู่ไม่ไกลแต่ยิ่งเดินก็เหมือนยิ่งไกลออกไปหนึ่งในนั้นจึงรีบก้มลงขอขมาและในวินาทีที่เงยหน้าขึ้นมาทางออกที่เคยอยู่ไกลสุดสายตากลับอยู่ห่างไปเพียงไม่กี่ก้าวราวกับถูกผีบังตาไว้และสิ่งที่ใครหลายคนมักจะเจอก็คืองูครับบางคนเล่าว่าเคยเห็นงูตัวใหญ่มีสีสันสวยงามสะดุดตานอนหมอบนิ่งอยู่ในดงชะโนดหรือบางคนจะเห็นเป็นรูปปั้นพญานาคที่ดูสง่างามแต่พอจะเดินกลับไปดูอีกครั้งมันกลับหายไปคนในพื้นที่จะรู้กันครับว่าที่นี่มีหูทิพตาทิพท่านเห็นและได้ยินทุกอย่างที่คุณคิดมีเรื่องเล่าในวันพระใหญ่ในช่วงกลางดึกมีคนเห็นดวงไฟสีนวลลอยขึ้นมาจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วหายเข้าไปในยอดต้นชะโนดหรือบางครั้งก่อนมีเหตุร้ายหรืองานใหญ่จะมีงูเจ้าที่ตัวมหึมาปรากฏให้เห็นเหมือนคอยออกมาเตือนและนี่เองครับที่ทำให้คำชะโนดมีกฎสำคัญเรื่องคำพูดที่ต้องสำรวมและห้ามใส่รองเท้าเข้าเกาะเด็ดขาดเพราะเคยมีคนฝ่าฝืนแล้วจู่ๆก็เกิดอาการหน้ามืดล้มพับหรือชักเกร็งขึ้นมาทันทีที่เท้าแตะพื้นป่าสำหรับคนที่นี่คำชะโนดไม่ใช่แค่ที่เที่ยวแต่มันคือวิมานที่พวกเราต้องให้ความเคารพอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คำชะโนดถูกพูดถึงมากขึ้นก็คือทุกครั้งที่เข้าสู่ฤดูฝนพื้นที่รอบเกาะจะถูกน้ำท่วมแทบทั้งหมดแต่น่าแปลกนะครับเพราะตัวคำชะโนดกลับไม่เคยจมเลยเมื่อน้ำขึ้นเกาะก็จะลอยสูงขึ้นตาม
พอน้ำลดเกาะก็จะกลับมาอยู่ในระดับเดิมมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เกิดน้ำท่วมใหญ่จากแม่น้ำโขงทำให้น้ำล้นเข้าท่วมหลายพื้นที่ในอำเภอบ้านดูแต่มีสถานที่แห่งหนึ่งที่น้ำไม่สามารถกลืนหายไปได้นั่นก็คือเกาะคำชะโนดความน่าอัศจรรย์นี้ทำให้หลายคนเชื่อว่าดินแดนแห่งนี้ถูกปกป้องด้วยอำนาจของสิ่งที่มองไม่เห็นและจุดนี้เองครับที่ผมจะพาทุกท่านย้อนกลับไปสู่ตำนานนับพันปีของสงครามพญานาคผู้ยิ่งใหญ่จุดกำเนิดประตูเชื่อมทั้ง3โลกและ2พญานาคราชที่เชื่อกันว่าเป็นผู้ปกปักรักษาคอยหนุนดันอยู่ใต้เกาะคำชะโนดไม่ให้จมหายไปมหาสงครามในตอนนั้นเกิดจากพญานาค2 ตนนามว่าพระยาสุวรรณนาคและพระยาสุโธนาคตำนานเล่าว่าทั้งสองเคยครอบครองดินแดนที่เรียกว่าหนองแสซึ่งแบ่งการปกครองคนละส่วนวันหนึ่งเกิดเหตุขัดแย้งกันเรื่องของการแบ่งอาหารความบาดหมางเล็กๆค่อยๆกลายเป็นสงครามครั้งใหญ่มันยาวนานถึง7 ปี7 เดือน7 วันการสู้รบครั้งนั้นไม่ได้สร้างความเดือดร้อนแค่เมืองบาดาลแต่ส่งผลไปถึงโลกมนุษย์และแม้แต่สวรรค์จนในที่สุดพระอินทร์ต้องเสด็จลงมาเพื่อยุติสงครามนี้และได้ตั้งกติกาให้นาคทั้งสองแข่งขันกันขุดแม่น้ำสายใหญ่เพื่อเชื่อมไปสู่ทะเลผู้ใดทำสำเร็จก่อนจะได้รับปลาบึกเป็นรางวัลและสุดท้ายฝ่ายพระยาสุโธนาคก็เป็นผู้ชนะจึงได้นำปลาบึกมาไว้ยังแม่น้ำโขงและนั่นคือเหตุผลที่ชาวบ้านเชื่อว่าปลาบึกมีอยู่เฉพาะในแม่น้ำโขงแห่งเดียวในโลกซึ่งหลังจากนั้นพระยาสุโธนาคยังได้ร้องขอต่อพระอินทร์ให้สร้างประตูเชื่อม3 ภพเพื่อใช้ติดต่อระหว่างเมืองบาดาลโลกมนุษย์และสวรรค์โดยประตูแห่งแรกเชื่อกันว่าอยู่ใต้พระธาตุหลวงใจกลางนครเวียงจันทร์ประตูแห่งที่2อยู่บริเวณดอนจันทร์กลางแม่น้ำโขงและประตูที่3อยู่ที่คำชะโนดพระอินทร์ยังให้พญาสุโธนาคขึ้นมาตั้งบ้านเรือนและดูแลป่าคำชะโนดและในตำนานยังได้เล่าถึงการปรากฏตัวของคู่บารมีผู้นั้นคือพญานาคินีศรีปทุมมาหรือย่าศรีปทุมมาโดยทั้งสองได้รับพรพิเศษให้สามารถกลายร่างเป็นมนุษย์ขึ้นมาบำเพ็ญเพียรและดูแลเหล่าบริวารในเมืองบางบทได้ในช่วงข้างขึ้น15 วันแต่เมื่อเข้าสู่ข้างแรม15 วันก็ต้องกลับกลายร่างเป็นนาคอีกครั้งและต้องลงไปอาศัยอยู่ในเมืองบาดาลนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมชาวบ้านถึงเรียกที่นี่ว่าวังนาคินเพราะมันไม่ใช่แค่ป่าแต่มันคือวิมานบนดินของปู่และย่าที่คอยแผ่บารมีปกปักรักษาผู้มีศีลธรรมมานานนับพันปีความเชื่อนี้ทำให้ผู้คนในพื้นที่เล่าต่อกันมาว่าบางครั้งพวกเขาได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์จากอีกมิติหนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คนแปลกหน้าที่ถูกเรียกว่าชาวเมืองชะโนดออกมาเที่ยวงานบุญของหมู่บ้านหรือแม้แต่หญิงสาวลึกลับที่มาขอยืมเครื่องมือทอผ้าแล้วก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยสิ่งที่เกิดขึ้นยิ่งตอกย้ำว่าคำชะโนดไม่ใช่เพียงสถานที่ธรรมดา
แต่มันคือจุดที่มิติทับซ้อนกันอยู่หลายคนอาจจะยังสงสัยว่าประตูเชื่อมระหว่างโลกบาดาลกับโลกมนุษย์นั้นตั้งอยู่ตรงไหนในคำชะโนดคำตอบซ่อนอยู่ลึกเข้าไปภายในใจกลางเกาะคำชะโนดครับสถานที่ที่ผู้คนกล่าวถึงและเคารพมากที่สุดนั่นคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือที่เรียกกันว่าปล่องพญานาคเคยมีคนทดลองนำไม้ไผ่ลำยาวถึง3 ลำมาต่อกันแล้วหยั่งลงไปในบ่อแต่ก็ไม่สามารถหยั่งถึงก้นบ่อได้แต่ขณะเดียวกันเมื่อโยนเหรียญลงไปกลับสามารถมองเห็นเหรียญนั้นได้อย่างชัดเจนเพราะน้ำในบ่อใสจนมองทะลุลงไปได้ความใสที่ดูผิดธรรมชาตินี้ยิ่งทำให้ผู้คนเชื่อว่าปล่องแห่งนี้อาจเป็นทางขึ้นลงของพญานาคจริงๆเรื่องเล่าความอัศจรรย์เกี่ยวกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ยังมีอีกมากครับบางคนเล่าว่าเคยลองอธิษฐานเสี่ยงสัตย์ขอให้น้ำในบ่อเปลี่ยนสีเพื่อพิสูจน์ว่าบ่อน้ำนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่และก็มีผู้กล่าวว่าน้ำสามารถเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือสีแดงได้จริงตามคำอธิษฐานทำให้ชื่อเสียงของบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ยิ่งโด่งดังไปไกลผู้คนจากหลากหลายพื้นที่ต่างเดินทางมาที่นี่เพื่อนำน้ำจากบ่อไปดื่มไปอาบหรือเก็บไว้บูชาภายในบ้านด้วยความเชื่อว่าจะช่วยเสริมสิริมงคลและรักษาอาการเจ็บป่วยได้บางคนบอกว่าอาการป่วยเรื้อรังของพวกเขาดีขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อหลังจากใช้น้ำจากบ่อนี้แม้โรคบางอย่างแพทย์แผนปัจจุบันจะไม่สามารถรักษาได้ก็ตามนอกจากนี้ระดับน้ำภายในบ่อยังมีการขึ้นลงคล้ายกับระดับน้ำในแม่น้ำโขงบางช่วงยังมีผู้พบเห็นฟองอากาศผุดขึ้นมาจากใต้น้ำคล้ายกับว่ามีบางสิ่งกำลังหายใจอยู่เบื้องล่างแม้จะเป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์แต่ก็ใช่ว่าจะได้รับความช่วยเหลือกันทุกคนนะครับเพราะแม้พญานาคจะมีฤทธิ์และบารมีแต่ก็ยังต้องพึ่งพาพระรัตนตรัยการจะได้รับความช่วยเหลือหรือไม่ขึ้นอยู่กับบุญกรรมและความศรัทธาของแต่ละคนความลี้ลับของคำชะโนดไม่ได้มีเพียงเท่านี้ครับเพราะมีหลายคนที่เคยเข้าไปสัมผัสด้วยตัวเองแล้วบอกตรงกันว่าเกาะแห่งนี้เหมือนมีชีวิตบางคนเคยแอบหยิบกิ่งไม้หรือก้อนหินออกมาจากคำชะโนดแต่เพียงคืนเดียวก็ต้องสะดุ้งตื่นกลางดึกเพราะได้ยินเหมือนเสียงเลื้อยอยู่บนฝ้าเพดานขณะที่อีกหลายคนกลับฝันเห็นดวงตาสีทองคู่มหึมาจ้องเขม็งมองมาพอตื่นก็ต้องรีบนำของเหล่านั้นส่งกลับทันทีเมื่อเรื่องเล่ามีมากขึ้นศรัทธาก็ยิ่งเติบโตแต่ในอีกมุมหนึ่งคำถามและความสงสัยก็มีมากขึ้นตามไปด้วยว่าแท้จริงแล้วคำชะโนดคือปาฏิหาริย์หรือเป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เรายังไม่เข้าใจกันแน่เมื่อคำถามเริ่มมากขึ้นความกล้าของมนุษย์ก็เพิ่มตามมาและนั่นคือครั้งแรกที่มีคนตัดสินใจลงไปหาคำตอบใต้เกาะคำชะโนดเวลานั้นมูลนิธิกู้ภัยสว่างเมธาอุดรธานีได้สนับสนุนอุปกรณ์รวมถึงนักประดาน้ำเพื่อดำลงไปสำรวจพื้นที่ใต้เกาะคำชะโนดซึ่งก่อนหน้านั้นแทบไม่มีใครกล้าลงไปจุดนี้เลยครับ
เพราะชาวบ้านเชื่อว่าใต้น้ำมีจระเข้และปลาดุร้ายขนาดใหญ่ที่เป็นบริวารของพญานาคคอยเฝ้าอยู่แต่การจะลงไปพิสูจน์ความจริงใต้เกาะแห่งนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับครั้งนั้นคือครั้งแรกที่มนุษย์พยายามเข้าไปใกล้คำตอบใต้เกาะคำชะโนดสถานที่ที่ชาวบ้านเชื่อว่าเป็นเขตห่วงห้ามของพญานาคพวกเขาพบโพรงขนาดใหญ่น้ำใสจนมองเห็นพื้นดินและสามารถว่ายเข้าไปได้อย่างไม่ยากนักแต่ยิ่งว่ายเข้าไปลึกเท่าไหร่แสงจากผิวน้ำก็ยิ่งหายไปเหลือเพียงความมืดมิดและเสียงลมหายใจของตัวเองภายใต้หน้ากากดำน้ำพอกลับขึ้นมาและดำลงไปอีกครั้งในเส้นทางเดิมโพรงที่เคยโล่งกลับถูกปิดตายด้วยรากไม้จำนวนมากหนึ่งในนักประดาน้ำเล่าว่าขณะที่เขาพยายามแหวกเข้าไปเขารู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างดึงตัวเขาไว้จากด้านหลังเหมือนมีบางสิ่งไม่ต้องการให้เข้าไปหลังจากการสำรวจในครั้งนั้นทำให้ได้ข้อสรุปว่าป่าคำชะโนดไม่ใช่ผืนดินที่ยึดแน่นกับพื้นเบื้องล่างอย่างที่เราเคยเข้าใจแต่เป็นเกาะลอยน้ำขนาดใหญ่ที่เกิดจากการทับถมของซากพืชนับร้อยปีรากไม้จำนวนมหาศาลทำหน้าที่เหมือนแพธรรมชาติทำให้เกาะคำชะโนดสามารถลอยขึ้นลงตามระดับน้ำได้เมื่อเรารู้แล้วว่าเกาะแห่งนี้สามารถลอยได้ตามธรรมชาติแต่ก็มีคำถามต่อมาว่าแล้วทำไมในบางปีคำชะโนดถึงได้จมน้ำอย่างที่ผมเคยบอกไปครับเมื่อเริ่มมีความศักดิ์สิทธิ์แรงดึงดูดของผู้คนก็ตามมาเหตุการณ์น้ำท่วมคำชะโนดครั้งใหญ่เคยเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2560และอีกครั้งในปีพ.ศ. 2562สร้างความตกใจให้กับผู้ศรัทธาเป็นอย่างมากเพราะเกาะที่เคยเชื่อว่าไม่มีวันจมกลับถูกน้ำท่วมสูงจนต้องสั่งปิดชั่วคราวนักวิชาการได้ลงพื้นที่วิเคราะห์และพบความจริงที่น่าใจหายครับพวกเขาพบว่าในช่วงอดีตที่เกาะจมน้ำอาจเกิดจากน้ำหนักส่วนเกินของสิ่งก่อสร้างทั้งรูปปั้นคอนกรีตหนักหลายตันหรือทางเดินที่ถูกสร้างทับลงบนผืนป่าซึ่งมันไปกดทับโครงสร้างรากไม้ด้านล่างจนทำให้แรงพยุงตามธรรมชาติลดน้อยลงนอกจากนี้ในบางจุดรากไม้เหล่านั้นอาจถูกแทรกซึมด้วยโครงสร้างที่ยึดติดกับพื้นดินด้านล่างไปแล้วเมื่อระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วเกาะที่เคยเป็นอิสระจึงไม่สามารถลอยตัวหนีน้ำได้เหมือนในอดีตสำหรับผู้ศรัทธาหลายคนภาพของเกาะคำชะโนดที่ถูกน้ำท่วมในวันนั้นไม่ใช่แค่ภัยธรรมชาติแต่มันเหมือนสิ่งที่เคยยึดเหนี่ยวกำลังสั่นคลอนและนั่นคือสัญญาณเตือนครั้งใหญ่ทำให้ทางจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเริ่มหันมาแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังครับมีการรื้อถอนสิ่งก่อสร้างบางส่วนที่กดทับรากไม้และปรับปรุงทางเดินให้มีน้ำหนักเบาขึ้นเพื่อคืนอิสระให้กับเกาะคำชะโนดได้กลับมาลอยตัวตามธรรมชาติได้อีกครั้งนอกจากนี้ยังมีการจัดการระบบระบายน้ำรอบพื้นที่เพื่อไม่ให้ระดับน้ำสูงเกินไปเป็นความพยายามที่จะรักษาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เอาไว้ไม่ว่าระดับน้ำจะขึ้นหรือลงหรือจะมีคำอธิบายมากมายแค่ไหนก็ตามสิ่งหนึ่งที่คำชะโนดไม่เคยเปลี่ยนเลยคือแรงศรัทธาครับจากดินแดนลี้ลับที่มีเพียงเรื่องเล่าปากต่อปากในอดีต
วันนี้คำชะโนดกลายเป็นสัญลักษณ์ที่ทำให้คนทั้งประเทศรู้จักจังหวัดอุดรธานีมากขึ้นไม่ว่าใครจะมาเพื่อขอพรมาเพื่อพิสูจน์หรือมาเพราะอยากรู้ว่าเรื่องเล่าเหล่านั้นจริงแค่ไหนเหตุผลเหล่านั้นทำให้เศรษฐกิจในพื้นที่เริ่มฟื้นตัวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดครับโดยเฉพาะบริเวณรอบนอกของเกาะที่มีการพัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งศาลบูชาหลังใหม่และทางเดินที่กว้างขวางเพื่อรองรับคลื่นมหาชนที่เดินทางมาอย่างไม่ขาดสายและเมื่อความสมหวังเกิดขึ้นผู้คนก็ยังเดินทางกลับมาแก้บนด้วยความศรัทธาทำให้คำชะโนดกลายเป็นสถานที่ที่ไม่เคยหลับไหลเพราะสุดท้ายแล้วต่อให้วิทยาศาสตร์อธิบายได้ทุกอย่างมนุษย์ก็ยังต้องการบางสิ่งที่จะทำให้พรุ่งนี้ยังมีความหวังและสิ่งที่จะไม่มีวันเลือนหายไปเลยก็คือพลังแห่งความศรัทธาที่ผู้คนมีต่อดินแดนแห่งนี้แล้วคุณผู้ชมล่ะครับเคยมีโอกาสได้ไปสัมผัสคำชะโนดด้วยตัวเองมาบ้างหรือยังใครที่เคยไปไหว้ขอพรมาแล้วหรือเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆที่อธิบายไม่ได้ลองคอมเมนต์มาเล่าให้กันฟังได้นะครับผมเชื่อว่าแต่ละคนน่าจะมีประสบการณ์ไม่เหมือนกันส่วนใครที่ยังไม่เคยไปถ้ามีโอกาสผมแนะนำให้ลองไปดูสักครั้งแล้วคุณจะเข้าใจเลยว่าทำไมเกาะคำชะโนดแห่งนี้ถึงยังขลังและถูกพูดถึงมาจนทุกวันนี้ก่อนจากกันไปขอกำลังใจคนละ1 ไลค์ 1 แชร์และกดติดตามช่องหลอนไดอารี่ไว้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ